วัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่การเดินทางย้อนเวลาโดยวันนี้เราจะมาย้อนเวลากลับไปยังสมัยยุคกลางของยุโรปเพื่อไปดูกันว่าเราในฐานะมนุษย์ยุคปัจจุบันจะสามารถเอาชีวิตรอดในยุคนั้นได้หรือไม่และใช่แล้วค่ะคุณอยู่กับ Geo Clock และเราจะเป็นไกด์นำทางทุกคนย้อนเวลากลับไปเองค่ะถ้าพร้อมแล้วก็พาสองเท้าก้าวเข้ามายัง Time Machine ของเราและย้อนเวลากลับไปในยุคของอัศวินปราสาทและอาจจะมีมังกรสักตัว2ตัวด้วยก็ได้นะไปกันเลยค่ะคิดภาพชีวิตที่ไม่มีสมาร์ทโฟน Netflix และแกดเจ็ตต่างๆที่เป็นอวัยวะที่33 34 35และมากกว่านั้นของพวกเราในทุกวันนี้สิคะเทคโนโลยีในสมัยยุคกลางนั้นแตกต่างกับยุคปัจจุบันโดยสิ้นเชิงการแพทย์ก็เป็นเพียงการผสมยารักษามากกว่าการนัดพบแพทย์ด้วยระบบนัดหมายบนคอมพิวเตอร์หรือว่าแอปพลิเคชันอย่างทุกวันนี้แล้วความสะอาดล่ะโอ้โหอย่าให้พูดแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเจาะกันเรื่องความสะอาดทีเดียวค่ะถ้าชาวศตวรรษที่21อย่างพวกเราจะเอาชีวิตรอดได้ในยุคกลางเนี่ยก็คงต้องมีคู่มือแบบวิธีการเอาตัวรอดในยุคกลาง101กันเลยทีเดียวเพราะว่านอกจากเทคโนโลยีแล้วเรายังต้องมีทักษะการใช้ชีวิตแบบเขาด้วยอย่างเช่นการทำไร่ทำนาการทำปศุสัตว์และทักษะการฝีมือเล็กๆน้อยๆค่ะทีนี้มาลองดูสภาพสังคมกันว่าเป็นยังไงก็คงต้องบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบศักดินาในยุโรปยุคกลางค่ะซึ่งถือว่าเป็นจุดสำคัญที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นระบบที่เชฟการกินการอยู่ต่างๆของชาวยุโรปในตอนนั้นเลยการอยู่ในสังคมที่ระบบศักดินาชัดเจนแบบจ๋าๆมีท่านลอร์ดมีเลดี้ก็แทบจะเปรียบได้กับการเล่นหมากรุกในชีวิตจริงเลยค่ะก็คือเราต้องเข้าใจในระบบนี้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งเพื่อที่จะสามารถเอาตัวรอดได้ไม่งั้นเผลอไปกระตุกหนวดใครเขาละถึงชีวิตได้เลยนะคะนอกจากนี้สิ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเรื่องทักษะและการค้าขายเพราะว่าคนในยุคนี้จะไม่ค่อยมีความรู้ความเข้าใจเรื่องทักษะการประดิษฐ์ประดอยต่างๆแบบทุกวันนี้รวมไปถึงด้านการค้าขายด้วยทำให้เป็นเรื่องยากสำหรับคนทั่วไปที่อยากจะมีส่วนร่วมในด้านสังคมแบบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันค่ะมาต่อเรื่องสุขภาพกันบ้างนึกถึงระบบสาธารณสุขในปัจจุบันที่ถึงแม้มันอาจจะดีได้มากกว่านี้หรือว่าดีพอแล้วในหลายๆประเทศแต่ในยุคกลางเนี่ยก็ถือว่าเป็นความท้าทายมากถึงมากที่สุดสำหรับเราคนหนึ่งแล้วละกันแถมโรคระบาดก็เป็นเรื่องที่พบได้บ่อยๆเลยเทคโนโลยีก็อย่าเรียกว่าเทคโนโลยีเลยการแพทย์ในยุคนั้นก็ค่อนข้างจำกัดนะคะลืมยายุคปัจจุบันที่พอป่วยก็เดินไปเซเว่นซื้อพาราได้เลยค่ะเพราะว่ากว่าจะได้ยามาแต่ละตัวเนี่ยคุณจะต้องไปเก็บสมุนไพรมานั่งปรุงแล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะปรุงเองเป็นด้วยส่วนใหญ่ก็จะไปหาหมอตำแยประจำหมู่บ้านกันส่วนคนที่สามารถพบหมอแบบหมอได้จริงๆก็จะเป็นคนรวยๆหรือว่าคนในวังซึ่งตรงเนี้ยถ้าใครอยากจะไปเจาะเรื่องการแพทย์ในยุโรปยุคกลางเราก็แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะแล้วอยากให้เราเริ่มนะคะเรื่องความสะอาดเนี่ยโอ้โหตัวเนี้ยแหละเป็นสิ่งที่จะทำให้เราป่วยหรือว่าทำให้เกิดโรคระบาดค่ะคือถึงแม้คนสมัยนั้นจะล้างหน้าล้างมือกันเป็นปกติแต่ว่าการอาบน้ำนะก็อาจจะอาบกันอาทิตย์ละครั้งสวยๆที่โรงอาบน้ำสาธารณะค่ะหรือว่าถ้าเป็นฤดูหนาวบางทีเขาก็ไม่ได้อาบกันเลยอย่างในยุคของเชคสเปียร์เนี่ยใครเดินมาข้างหลังคือรู้เลยนะเพราะกลิ่นเนี่ยโชยมาก่อนตัวซะอีกส่วนในเรื่องของห้องน้ำนี่ลืมโถคอหารที่เรานั่งสบายๆในสมัยนี้กันไปได้เลยค่ะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ในสมัยนั้นอยู่กันตามชนบทซึ่งแน่นอนว่าไม่มีห้องน้ำในตัวบ้านก็เลยต้องใช้ห้องน้ำนอกบ้านซึ่งก็จะเป็นห้องไม้เล็กๆที่มีที่นั่งเป็นไม้แล้วก็มีหลุมตรงกลางค่ะหรือว่าอาจจะใช้หม้อเล็กๆสำหรับปลดทุกข์แทนและถ้าถามว่าปลดทุกข์ในหม้อแล้วเอาไปเทที่ไหนก็ตามแม่น้ำละค่ะที่ใช้ซักผ้ากันนั่นแหละค่ะโรคระบาดมันถึงได้เกิดขึ้นไงคะมาถึงเรื่องวัฒนธรรมและศาสนากันบ้างนะคะลองนึกภาพว่าถ้ากิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยรวมไปถึงสิ่งที่เราทำเมื่อเข้าสังคมในแต่ละวันล้วนแต่ได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาทั้งสิ้นมันจะเป็นยังไงนั่นแหละค่ะคือสิ่งปกติของชาวยุโรปยุคกลางที่มีความเชื่อแกร่งดังเสื้อเกราะแถมความเชื่อของพวกเขากับพวกเราก็แตกต่างกันพอสมควรเลยนึกถึงสมัยนั้นที่เขายังเชื่อเรื่องแม่มดกันเป็นตุเป็นตะว่าไปทำสัญญากับซาตานมาบ้างล่ะมีไฟฟ้าราคีก็บอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของซาตานบ้างล่ะเป็นโรคซึมเศร้าก็บอกว่าเพราะห่างไกลพระเจ้าอย่างนี้โอ้โหอันนี้แค่ยกตัวอย่างเคสแย่ๆนะคะว่ามันต่างกับความเชื่อในยุคปัจจุบันแค่ไหนดังนั้นการที่เราซึ่งอยู่ในโลกทุนนิยมที่มีความรู้มากกว่าในสมัยนั้นนะจะไปมีชีวิตอยู่ในยุคนั้นก็คงจะยากอยู่มากโขเหมือนกับการเรียนรู้สเต็ปการเต้นใหม่ๆเลยนอกจากเรื่องวัฒนธรรมศาสนาและความเชื่อแล้วเนี่ย
สงครามก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราต้องทำความคุ้นเคยเช่นกันเพราะว่าในสมัยนั้นก็มีสงครามบ่อยมากฉะนั้นลืมความสุขสงบในปี 2024 นี้ไปได้เลยค่ะในทางกลับกันการมีชีวิตรอดในยามสงครามนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีสกิลในการต่อสู้มากแค่ไหนใช้ดาบใช้โล่เป็นไหมสามารถวางกลยุทธ์โดยรวมได้หรือเปล่านั่นแหละค่ะทักษะในการต่อสู้จะช่วยคุณสามารถมีชีวิตอยู่ต่อในวันรุ่งขึ้นได้ก็เหมือนกับการเล่นเกมสงครามแต่เป็นแบบไม่มีวันจบอะค่ะฉะนั้นสิ่งท้าทายในข้อนี้นอกจากจะเป็นเรื่องภายนอกทางร่างกายแล้วยังเป็นเรื่องของจิตใจภายในด้วยว่าคุณจะสามารถทนต่อสภาพแวดล้อมที่คาดเดาไม่ได้แบบนี้ได้มากน้อยแค่ไหนค่ะมาถึงเรื่องสุดท้ายกันนะคะแถมยังเป็นเรื่องสำคัญสำหรับใครหลายๆคนอีกด้วยนั่นก็คือเรื่องของอาหารการกินค่ะเอาล่ะลืมความสะดวกสบายของร้านสะดวกซื้อหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตไปได้เลยในยุคกลางเนี่ยคุณคือชาวไร่ชาวสวนซะเองล่ะค่ะตั้งแต่ปลูกพืชหว่านเมล็ดเก็บเกี่ยวไปจนถึงการถนอมอาหารและเลี้ยงสัตว์ทั้งหมดล้วนแต่จะเป็นสิ่งที่คุณต้องทำเป็นเรื่องปกติในแต่ละวันค่ะซึ่งหากคุณไม่คุ้นเคยกับการทำไร่ทำสวนเลี้ยงสัตว์แล้วก็การเอาตัวรอดในสังคมยุคกลางก็อาจจะยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นทักษะที่สามารถเรียนรู้ได้ไม่ยากค่ะแต่ว่าจะท้าทายหน่อยก็ตรงฤดูต่างๆที่มีผลต่อผลผลิตทางการเกษตรนั่นเองค่ะและนี่แหละค่ะทุกคนนี่แหละคือการเอาตัวรอดในยุโรปยุคกลางในฐานะคนยุคปัจจุบันแห่งศตวรรษที่ 21แต่ละข้อนี่เหมือนไปผจญภัยแบบสุดขั้วกันเลยทีเดียวตั้งแต่ไม่มีเทคโนโลยีต้องปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมความเชื่อถ้ามีโอกาสได้ไปอยู่แม้สักวันเดียวนะเราว่าก็คงเป็น once in a lifetime experience ที่อาจจะไม่อยากลองอีกเลยก็ได้เพื่อนๆล่ะคะคิดว่าตัวเองจะรอดในยุโรปยุคกลางกันไหมนะลองแชร์ความเห็นกันมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะสนุกสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะคะถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ